หลายคนนั้นคิดว่า Honda ออกแบบ Honda CB 300R ด้วยการขยายกระบอกสูบรุ่น 150 ขึ้นมาแต่ที่แท้จริงแล้วเนี่ย Honda CB 300R นะครับเป็นรถ Neo Sports Cafe ที่ Honda ตั้งใจพัฒนาขึ้นมาสำหรับแพลตฟอร์ม 300cc นะครับข้อสงสัยเนี่ยผมได้ทำความเข้าใจกับมันด้วยการนำ Honda CB 300R มาออกทริปแบบเต็มทริป1ทริปซึ่งทำให้ผมเข้าใจมิติของ Honda CB 300R และได้ข้อมูลที่สำคัญของมันนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ Honda CB 300R นั้นถูกดีไซน์มาอย่างที่เรารู้กันคือในสไตล์ Neo Sports Cafe นะครับดังนั้นโครงไฟหน้าเนี่ยก็มาแบบทรงกลมนะครับตามคอนเซปต์ของพวก CBR ทั้งหลายในยุคใหม่แล้วก็ใช้หลอดไฟ LED กับชุดไฟหรี่ที่ทั้งสวยงามแล้วก็สว่างใช้งานได้ดีนะครับไฟหน้าไฟท้ายออกแบบมากลมกลืนเป็นชุดเดียวกันนะครับชุดไฟเลี้ยวแล้วก็ Honda CB 300R ก็เป็นรถที่เอื้อต่อการนำไปตกแต่งในสไตล์ท้ายสั้นได้ง่ายเช่นกันครับชุดแฮนด์นะครับเป็นแฮนด์แบบแฟตบาร์ซึ่งเป็นแฮนด์อ้วนมาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผมว่าเท่าที่ใช้งานชุดแฮนด์นี้อยู่ถึงจะมีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็เป็นแฮนด์ที่ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็แทบไม่ต้องไปตกแต่งภายหลังเลยนะครับชุดเรือนไม้ของ Honda CB 300R มีการออกแบบที่แตกต่างจากรุ่น 150cc นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวเลขบอกเกียร์นั้นหายไปแต่ตัวชิปไลท์ซึ่งเป็นไฟเตือนสำหรับรอบที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนเกียร์นั้นยังมีอยู่นะครับแล้วก็สามารถเซตทริปได้เป็น A และ B แล้วก็มีฟังก์ชันคำนวณ average คำนวณอัตราชิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเอาไว้ให้อย่างครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ Honda CB 300R นั้นทำให้ผมประทับใจนะครับก็คือการใช้แบ็คไลท์แบบสีเทานะครับการที่เราขี่รถออกทริปเนี่ยหน้าปัดนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่านอกจากเอาไว้ดูนาฬิกาดูสัญญาณต่างๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราขี่กลางแดดเนี่ยถ้าแบ็คไลท์เป็นสีอื่นๆนะครับมันจะมองยากแต่แบ็คไลท์สีเทาของ Honda CB 300R เนี่ยผมว่าดูง่ายนะครับให้ความปลอดภัยด้วยเราไม่ต้องใช้สายตากับตรงหน้าปัดนานแค่เหลือบมองก็เห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับหลังจากได้ขี่กันมาร่วม400กิโลเมตรนะครับ Honda CB 300R นั้นให้คาแรคเตอร์ที่ชัดเจน2อย่างที่ผมชอบมากๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด 300cc นะครับแคมคู่ระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับให้สมรรถนะที่ค่อนข้างจะน่าประทับใจมากๆนะครับอัตราเร่งแล้วก็แรงบิดเนี่ยช่วยให้การเร่งแซงเนี่ยทำได้ง่ายดายมากนะครับตัวนี้แตกต่างและโดดเด่นชัดเจนออกจากรุ่น 150R นะครับ CB 300R ถือว่าทำได้สมบูรณ์แบบในส่วนนี้นะครับขณะเดียวกันชุดเกียร์ของ Honda CB 300R เป็นชุดเกียร์แบบสปอร์ตครับก็คืออัตราทดเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะชิดตั้งแต่เกียร์1 2 3 4 5 6เนี่ยมีความชิดในแบบสปอร์ตเช่นกันนะครับสำหรับคนที่สนใจว่าความเร็วถ้าจับด้วย GPS แล้วเนี่ยความเร็วปลายของ Honda CB 300R เนี่ยอยู่ที่ไหนก็ดูได้จากมอนิเตอร์ได้เลยครับคาแรคเตอร์ที่สำคัญของเครื่องยนต์ Honda CB 300R คือการที่มีอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ค่อนข้างติดมือนะครับแล้วก็แรงบิดที่ค่อนข้างหนักแน่นดังนั้นเวลาที่เราขึ้นเขาหรือว่าเชนเกียร์เพื่อจะดึง Engine Brake เข้าโค้งเนี่ยทำได้ง่ายดายนะครับส่วนนี้ก็สอดคล้องกันกับระบบช่วงล่างของ Honda CB 300R ที่ผมบอกตรงนี้เลยว่ารถที่ราคาไม่เกิน 150,000 บาทนะครับช่วงล่างของ CB 300R เนี่ยผมว่าโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าช่วงล่างชุดนี้ใช้โชคหน้าเป็นอัพไซด์ดาวขนาดแกน 41 มิลลิเมตรโชคหลังเนี่ยเป็นโชคหลังเดียวแล้วก็ปรับสปริงพรีโหลดได้ถึง7เลเวลนะครับแต่วันนี้ผมใช้ค่าตั้งจากโรงงานนะครับเป็น Factory Setting นะครับปรากฏว่าช่วงล่างของ Honda CB 300R เนี่ยให้ความมั่นใจในการเข้าโค้งได้ดีเยี่ยมเลยอันนี้ต้องใช้คำว่าดีเยี่ยมเพราะว่าผมสามารถเข้าโค้งยากๆได้โดยที่ไม่ต้องแต่งตัวเลยครับรถสามารถพาเราไปแล้วก็ให้ความปลอดภัยมั่นใจได้ยางของ Honda CB 300R นะครับเป็นยางที่สเปคสูงนะครับเป็นยางเรเดียลของ Dunlop Sport Max นะครับ
ยางหน้า 110/70-17 ยางหลัง 150/60-17 จากโค้งที่ผมได้เข้าหลายๆโค้งในวันนี้นะครับการเดินทางวันนี้ทำให้รู้ว่าอาการของรถเนี่ยไปในโค้งค่อนข้างได้มั่นใจนะครับเพราะว่ายางเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับชุดนี้ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกับชุดช่วงล่างของ Honda CB 300R ได้อย่างโดดเด่นมากนะครับคาลิเปอร์ของ Honda CB 300R นั้นคาลิเปอร์หน้านั้นเป็นแบบ Radial Mount 4 พอร์ตนะครับแล้วก็คาลิเปอร์หลังก็เป็นพอร์ตเดียวซึ่งการทำงานของระบบเบรกของ Honda CB 300R นั้นทำได้ดีเท่าเทียมกับรถ Big Bike เลยนะครับถังน้ำมันของ Honda CB 300R ครับฝาถังก็เป็นแบบบานพับใช้งานได้สะดวกและก็การันตีการเดินทางในการท่องเที่ยวว่าถังน้ำมันไซส์นี้ก็สามารถให้ความมั่นใจในการเดินทางยาวๆสำหรับนักเดินทางที่ใช้รถรุ่นนี้ได้นะครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ Honda CB 300R ซึ่งผมนั้นตั้งค่าการคำนวณจากหน้าจอ LCD ของรถเลยนะครับแล้วก็ผมก็ใช้ความเร็วที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ใช้ความเร็วสูงในระดับ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ความเร็วเดินทางทั่วไปในระดับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยลดให้ค่าสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 34.4 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่ถือว่าน่าพอใจครับสำหรับการใช้งานในวันนี้ของผมนะครับสำหรับสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างคือระบบไอเสียนะครับของ Honda CB 300R ออกแบบท่อขึ้นมาแบบคลาสสิกนะครับคือท่อยกสูงขึ้นมานะครับตรงนี้สำหรับคนที่ชอบใช้ท่อแต่งแบบสลิปออนหรือว่าคนที่ต้องการติดตั้งขาคู่เนี่ยสามารถตั้งได้ง่ายนะครับราคาของ Honda CB 300R นะครับอยู่ที่ 149,800 บาทนะครับแล้วก็มี3สีนะครับซึ่งดูตามนี้ได้เลยครับท้ายสุดแล้วครับถ้าถามผมว่าผมขี่ Honda CB 300R มาแล้วเนี่ยวันนี้ทั้งทริปนะครับประมาณ400 กิโลเมตรเนี่ยผมมีความประทับใจรถรุ่นนี้ตรงไหนบ้างผมสรุปตรงนี้เลยว่า Honda CB 300R นั้นเป็นรถที่พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับคลาส 300cc นะครับไม่ได้เป็นการยำรวมจากรถรุ่นอื่นนะครับดังนั้นในเมื่อมีการพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับรถคลาส 300cc ในสไตล์ Neo Sports Cafe นี้เนี่ยก็ทำให้รถรุ่นนี้มีความโดดเด่นในด้านสมรรถนะเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจรถรุ่นนี้ยังสามารถขยายผลนำไปตกแต่งสวยงามได้เพราะว่า Honda ได้ทำของแต่ง H2C ออกมารองรับอีกมากมายหลายชิ้นนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถคันหนึ่งออกไปใช้งานได้เลยแล้วก็ใช้งานได้ดีไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือการใช้งานในเมืองเนี่ย Honda CB 300R คันนี้ตอบโจทย์มากนะครับถือว่าเป็นรถที่โดดเด่นที่สุดในคลาสในราคาไม่เกิน 150,000 บาทตอนนี้เลยครับสุดท้ายนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับแต่ยังมีรถอีกหลายรุ่นที่รอคิวให้เรานำมารีวิวให้ชมกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม